สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทอมก็มากับรีวิวคีย์บอร์ดตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยทอมรีวิวคีย์บอร์ดบ่อยมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังเห่อกับฮ็อบบี้ใหม่อยู่ จริงๆแล้วทอมมีคีย์บอร์ดที่สั่งมาอยู่อีกหลายๆตัวเหมือนกันที่ยังไม่ได้เอามาประกอบเลย แต่ว่ากับคีย์บอร์ดตัวที่ทอมจะเอามาโชว์วันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนของการพรีออเดอร์อยู่เลยครับ แล้ว Nufi Halo 65ก็เป็นคีย์บอร์ดไฮโปรไฟล์ตัวแรกของทาง Nufi เขาด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่า จริงๆแล้วทาง Nufi เนี่ยเขาส่งมาให้ทำหลายกล่องเลย ทั้งตัว Halo 65 เอง มีตัว Wrist Rest ที่เขาส่งมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Keycaps กับ Switch อีกชุดหนึ่งที่ส่งมาให้พร้อมกัน ตอนนี้เรามาแกะกล่องตัวคีย์บอร์ดกันก่อนดีกว่า สิ่งที่ทอมชอบอย่างหนึ่งของทาง Nufi เนี่ยนะครับก็คือตัวแพคเกจจิ้งของเขาทำมาได้แบบสวยมากเลย แล้ว Halo 65 ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราลองหมุนไปรอบๆเนี่ยด้านหลังนะครับก็จะมีตัวแมสคอตของเขาตัวรูปแมสคอตของเขาอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านข้างไม่ใช่ด้านนี้สิอีกข้างหนึ่งก็จะมีพวกสเปคต่างๆตัว keycaps เป็นแบบ KOP PBT การเชื่อมต่อแบบ low delay 2.4 GHz มี Bluetooth 5.0 Hot Swappable Switch Halo Light Effect Side Light เป็น 65% layout มีเคสแบบอลูมิเนียมใช้ Switch Gateron G Pro V2 นะครับ มี Damper Kit มีแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ใช้ได้กับทั้ง Mac กับ Windows ส่วนถ้าเราพลิกไปอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะมีเหมือนกับมอตโต้ของบริษัทอะว่าทำไมเขาถึงตั้ง Nufi ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เรามาแกะกล่องเข้าไปดูกันด้านในเลยดีกว่า ตัวแพคเกจจิ้งที่เขาส่งมาให้ทอมเนี่ยก็จะมาแบบนี้เลยนะ คือใส่กล่องมาอีกทีนึง แต่ว่าตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยก็จะไม่ได้มีการห่อแบบพลาสติกมานะครับ จะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลย โอเคถึงเปิดมาขั้นแรกก็แน่นอนเราเจอพวกแมนนวลก่อนนะครับ ถัดลงไปก็จะเจอตัวคีย์บอร์ดเลย โอเค ตรงนี้มีแบบเหมือนกับมีพลาสติกห่อมาอีกทีหนึ่งตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับ เราต้องไปดู accessories กันก่อน ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าไอการแพ็ค accessories มาของทาง Nufi เนี่ยนะผมมีความรู้สึกว่ามันอาจจะแบบอาจจะทำขึ้นมาได้ดีกว่านี้นิดนึงเนอะเพราะว่ากว่าจะมาถึงมือเนี่ยมันก็รู้สึกจะแบบเละๆออกมาพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมขอเอากล่องออกไปก่อนละกัน แล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง คือถือว่ามีมาให้เยอะเลยนะ มีแบบคีย์แคปสำรองมาให้อีกหลายๆตัว แล้วก็มีสวิตช์ให้มาลองหลายตัวด้วยผมเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นสวิตช์ที่เป็น Gateron G Pro V2 ทั้งหมดนะครับ ส่วนคีย์เสริมเนี่ยก็มีมาให้แบบค่อนข้างเยอะเลยอะมีคีย์ที่เป็นแบบสีเอามาให้เราใช้เปลี่ยนได้หลายตัวนะครับ มี Space Bar เพิ่มมาให้ด้วย ตัวสาย USB เป็นแบบ USB A to USB C แล้วก็เป็นสีขาวนะครับ เป็นสายถักสีขาวก็ดูสวยดี มี Switch Puller แล้วก็ Keycaps Puller แบบที่รวมกันมาเป็นอันเดียวแบบนี้ เดี๋ยวเราเอา Accessories ทั้งหมดหลบไปไว้ก่อนแล้วก็มาดูตัวคีย์บอร์ดต่อดีกว่า ก็น้ำหนักพอใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย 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 Space Bar นี่เสียงต๊อกใช้ได้เลยอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ทอมอยากจะแกะกล่องให้ดูตอนนี้เลยเนี่ยก็คือตัว wrist rest ที่มาคู่กันนะครับ ตัว wrist rest ตัวนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบ transparent นิดนึง แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีนะครับ ใช้วางคู่กันได้อย่างเหมาะสม ตอนนี้เราไปลองฟังเสียงของคีย์บอร์ด Nufi Halo 65 ตัวนี้แบบ out of the box กันก่อนดีกว่าครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับทอมอีกทีหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองฟังเสียงของ Nufi Halo 65 ตัวนี้ทอมคิดว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่เสียงดีมากๆเลยนะโดยเฉพาะเสียงของคีย์ที่มี stabilizer ต่างๆแต่ก่อนที่เราจะไปดูเคล็ดลับของมันว่าทำไมเสียงของ Nufi Halo 65 ตัวนี้ถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยเรามาดูรอบๆตัวมันก่อนดีกว่าเพราะทอมคิดว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คนมาสนใจ Nufi Halo 65 ตัวนี้ก็คือการออกแบบของมันนี่แหละอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าNufi Halo 65 ตัวที่ทอมมีอยู่เนี่ยเป็นสีขาวแต่ว่าเขาจะมีสีดำขายด้วยนะครับแล้วก็ wrist rest ที่ทำมาคู่กันเนี่ยก็จะมีแบบที่เป็นสีดำด้วยเหมือนกันซึ่งตัว wrist rest ที่ให้มาเนี่ยก็มีน้ำหนักที่กำลังดีแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นอะคริลิกอย่างที่ทุกคนเห็นมียี่ห้อ Nufi Studio อยู่แล้วก็มีโลโก้ของเขาอยู่ส่วนตัวคีย์บอร์ดเองก็จะมียี่ห้อ Nufi อยู่ด้านบนตัวท็อปเคสของ Halo 65 จะเป็นอลูมิเนียมส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นโพลีคาร์บอเนตตัวคิกสแตนนะครับจะเป็นแบบนี้มี2ขั้นให้เราเลือกปรับได้นะครับแล้วก็มียางรองด้วยสำหรับในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้ใช้คิกสแตนเลยก็มียางรองทั้งหน้าทั้งหลังถ้าเราลองดูรอบๆเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่าเขาทำมาเป็นแบบรอยหยักๆนะครับซึ่งก็เป็นการออกแบบที่ดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดีแล้วก็ด้านล่างก็มีหยักๆเหมือนกันพลิกมาดูด้านหลังของคีย์บอร์ดเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าตัวคีย์บอร์ด Nufi Halo 65 เนี่ยมันรองรับการเชื่อมต่อทั้งหมด3แบบนะครับก็คือ wireless ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีดองเกิล 2.4 GHz ใส่มาให้ในสล็อตอย่างนี้เลยทว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะครับไม่เสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วก็เราสามารถที่จะเชื่อมต่อแบบสายได้ผ่านพอร์ต USB Type C หรือจะเลือกเชื่อมต่อแบบ Bluetooth ก็ได้นะครับซึ่งรองรับ device ทั้งหมด3ตัวโดยที่การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะครับเราก็แค่ปรับโหมดของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมาเป็น wireless แล้วก็กดปุ่มฟังก์ชันพร้อมปุ่ม Q หรือ W หรือ E ไว้ 3 วินาทีในกรณีที่เราต้องการจะแพร์กับอุปกรณ์ที่เป็น Bluetooth แล้วเวลาที่เราต้องการจะเลือก device เนี่ยเราก็กดปุ่มฟังก์ชันพร้อมปุ่ม Q หรือ W หรือ E ในกรณีที่ต้องการจะต่อกับอุปกรณ์บลูทูธหรือปุ่ม R ในกรณีที่เราต้องการจะต่อกับเครื่องที่เราเสียบดองเกิล 2.4 GHz เอาไว้ในส่วนของไฟ RGB เนี่ยทอมคิดว่าสำหรับคนที่ชอบไฟ RGB เนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้คงเป็นอะไรที่จุใจมากๆเพราะว่ามันมีไฟมาให้ในหลายๆส่วนมากๆไม่ว่าจะเป็นไฟที่อยู่ด้านหน้าเองนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็ไฟตรงขอบด้านข้างนะครับที่ Nufi เรียกว่า Halo Light ถ้าเกิดว่าเราพลิกไปดูด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันส่องสว่างออกมาด้วยนะครับแล้วก็มีไฟ Side Light ที่กระพริบอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับของ Nufi Air ที่ทอมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ตัวไฟสามารถที่จะเปิดหรือปิดได้ทุกตัวแต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ทอมต้องตินิดนึงเพราะว่าการควบคุมของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็แมนนวลเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราต้องใช้ Key Combination ในการที่จะจัดการกับไฟต่างๆซึ่งสำหรับคีย์บอร์ดที่เป็น Pre-built หลายๆตัวที่มีไฟ RGB เนี่ยปกติเราก็จะต้องจำแค่ไม่กี่อันใช่ไหมครับแต่ว่าตัว Nufi Halo 65 เนี่ยมันมีไฟทั้งหมดหลายชุดเราก็เลยต้องจำหลายอันหน่อยตัวคีย์บอร์ด Nufi Halo 65 รองรับการเชื่อมต่อกับทั้งระบบ macOS แล้วก็ Windows แต่ว่าส่วนที่แตกต่างจาก Nufi Air อีกอย่างหนึ่งก็คือใน Nufi Air เนี่ยเราจะมีสวิตช์ที่ใช้ปรับได้เลยว่าเราจะเชื่อมต่อกับ Windows หรือ macOS แต่ว่าสำหรับในส่วนของ Nufi Halo 65 เนี่ยเราก็จะต้องใช้เป็น Key Combination เหมือนกันนะครับตอนนี้เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าครับว่าทาง Nufi เขาใช้สูตรอะไรทำให้เสียงของ Halo 65 ออกมาแบบนี้เริ่มจากอย่างแรกเลยครับที่ตรง Space Bar มันจะมีซิลิโคนดัมเบิลอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยซับเสียงของ Space Bar ไปพอสมควรนะครับแต่ว่าทอมลองถอดออกมาแล้วเนี่ยทอมก็ยังรู้สึกว่าเสียงของ Space Bar มันค่อนข้างดีอยู่เหมือนเดิมตรงนี้ทอมคิดว่าเป็นเพราะเขาทำการลูปแล้วก็จูนสแตปทุกตัวมาเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรในเวลาที่เราต้องการจะแกะเครื่องเนี่ยนะครับเราก็ต้องไขสกรูอยู่ค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันแล้วเวลาที่เราจะแกะตัว Top Case กับ Bottom Case ออกจากกันเนี่ยก็ต้องใช้แรงอีกพอสมควรด้วยในการดึงส่วนเวลาที่เราดึงออกมาแล้วก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันจะมีสายเชื่อมต่อระหว่าง Daughter Board ที่ติดอยู่กับ Bottom Case แล้วก็ PCB ที่อยู่กับบนตัว Top Case สำหรับในส่วนของ Bottom Case เนี่ยก็จะมีแผ่นซิลิโคนใหญ่ๆนะครับดัมเสียงเอาไว้อยู่แล้วก็ถ้าเราแกะตัว PCB ออกมาจาก Top Case แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแผ่นซิลิโคนชีทแล้วก็แผ่นซิลิโคนที่ใช้ซับเสียงจากด้านบนอีกทีนึงนะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยทอมก็มีความรู้สึกว่าเราคงไม่จำเป็นจะต้องถอดพวกนี้
อะไรออกมานะครับถือว่าทอมแกะออกมาให้คนดูแล้วกันจะได้ไม่ต้องแกะเองเรื่องหนึ่งที่ทอมต้องบอกไว้ก็คือตัวสกรูที่เขาใช้ไขท็อปเคสเข้ากับบอททอมเคสเนี่ยนะครับมันจะมีการเหมือนกับเพ้นสีขาวๆอยู่แล้วเวลาที่เราใช้ไขควงไขออกมาเนี่ยตัวสีขาวๆเนี่ยก็อาจจะหลุดออกมานิดนึงแล้วเวลาที่เราแกะสวิตช์เนี่ยครับถ้าอย่างทอมที่ใช้ตัวแกะสวิตช์ของเกตรอนเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ตัวท็อปเคสเป็นรอยได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเวลาแล้วก็ไม่ได้รีบแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันมีรอยเนี่ยก็ใช้พวกตัวสวิตช์พูลเลอร์แบบนี้เอาแล้วก็ระวังเอาน่าจะดีกว่าแต่ว่าสำหรับตัวทอมเองเนี่ยยังไงมันก็อยู่ด้านล่างตัวสวิตช์แล้วก็ตัวคีย์แคปเนี่ยมันก็บังอยู่แล้วทอมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้หลังจากที่ทอมประกอบตัวท็อปกับบอททอมเคสเข้าไปเหมือนเดิมแล้วนะครับคราวนี้ทอมก็เลือกที่จะใส่สวิตช์ตัว Gateron Baby Kangaroo ที่ทาง Gateron เขาทำร่วมกับ Nufi เข้าไปแทน Gateron G Pro Brown ตัวเดิมนะครับความรู้สึกในการพิมพ์ก็คือบัมเนี่ยมันแบบแข็งสตรองกว่า G Pro Brown ค่อนข้างเยอะคือมีความรู้สึกแบบว่าคือมันพิมพ์แบบมันเลยแหละแล้วก็เวลาที่มัน bounce back เนี่ยครับก็สู้นิ้วกว่ามากๆตรงนี้หลายๆคนที่ชอบเสียงแบบกระแทกหน่อยอะไรเงี้ยทอมคิดว่าน่าจะชอบแล้วก็คนที่พิมพ์หนักๆก็น่าจะชอบเหมือนกันยังไงทอมมีเทสเสียงตรงนี้มาให้ดูในวิดีโอด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งที่เดี๋ยวทอมจะมีเทสเสียงให้ทุกคนฟังเหมือนกันนะครับก็คือตัว Shine True Keycaps ซึ่ง Keycaps ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครสั่งซื้อในช่วงเวลา Pre-order เนี่ยเขาจะมีแถมให้ฟรีด้วยนะครับตัว Shine True Keycaps เขาเขียนว่ามันเป็นโปรไฟล์แบบ Cherry Like แล้วก็ด้วยความที่เขามีสวิตช์แถมมาให้หลายอย่างเหลือเกินนะครับเดี๋ยวทอมจะลองเสียงของสวิตช์แต่ละแบบให้ทุกคนฟังดูด้วยละกันทอมชอบมากเลยมี Keycaps แถมมาให้เยอะมากดีตอนนี้สำหรับคนที่สนใจจะซื้อคีย์บอร์ด Nufi Halo 65 ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวทอมจะทิ้งลิงก์สำหรับซื้อไว้ให้ในวิดีโอ description ด้านล่างนะครับแล้วก็พิเศษสำหรับคนดูช่อง Super Tommo เนี่ยมีโค้ดลด 10% เอาไปให้ใช้ด้วยเอาไว้ใส่ตอนเช็คเอาท์ยังไงก็ลองกดเข้าไปเลือกดูกันได้ครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองฟังเสียงแบบต่างๆอย่างที่ทอมบอกไว้เมื่อกี้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับส่วนตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทอมกับพงษ์บ่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณครับ